คนที่ละหมาดบนเก้าอี้ละหมาดบนเก้าอี้เนี่ยจะทำยังไงการละหมาดบนเก้าอี้เวลาเราอายุมากๆจะยืนตรงเหมือนกับคนที่เขาหนุ่มเขาแน่นก็ไม่ค่อยจะคล่องละก็ต้องเริ่มอาศัยเก้าอี้วะซูอิละฟาดิละตุเชคอิบนุอุซัยมีนรอฮิมะฮุลลอฮ์อัลลอฮียุซัลลีอัลลกุรซีท่านเชคได้ถูกถามเกี่ยวกับการละหมาดบนเก้าอี้ฟิลมัสยิดในมัสยิด ฮัลยาจาลุอัรจุลัลกุรซีอัลคอลฟียะตะบิมุฮาซาติอัรจุลิลมุซัลลีนคำถามมีอยู่ว่าเขาจะใช้ขาเก้าอี้เนี่ยที่นั่งเนี่ยเอาด้านหลังมาอยู่เคียงข้างกับขาของคนละหมาดหรืออัมยะจาลุอัรจุลหูอัลอามามียะบิมุฮาซาติอัรจุลิลมุซัลลีนหรือว่าจะเอาขาด้านหน้าของเก้าอี้ไปอยู่กับขาของคนละหมาดเก้าอี้เนี่ยมันมีสี่ขาด้านหน้ากับขาด้านหลัง เวลาวางเก้าอี้จะวางยังไงง่ายๆเลยแล้วก็ถามเชคว่าจะเอายังไงดีจะเอาขาด้านหน้าวางให้เท้าเราอยู่เคียงข้างกับคนที่ละหมาดข้างเราหรือจะเอาขาด้านหลังวางอยู่เคียงข้างคนละหมาดข้างเราท่านก็ตอบฟาจาบะรอฮิมะฮุลลอฮ์ยะจาลูอัรจุลัลกุรซีอัลคอลฟียะให้เอาขาเก้าอี้ด้านหลังนั้นบิมุฮาซาติอัรจุลิลมุซัลลีนมาอยู่เคียงข้างขาของคนละหมาดอันนี้ลักษณะนี้จะทำให้ซอบนั้นตรงเพราะอะไรถ้าหากว่าเราเอาขาด้านหน้าของเก้าอี้มาวางเท่ากับขาของคนที่ยืนละหมาดข้างเราไอ้ขาหลังก็โน่นเลยทีนี้ไอ้คนที่เข้าซอบหลังนี่จะละหมาดยังไงเก้าอี้ไปขวางเขาจะรู้กัวไม่ได้จะอะไรไม่ได้หมดเลยเสียซอบเขาเชคอุซัยมีนแนะนำว่านู่นเลยขาเก้าอี้ด้านหลังเนี่ยให้อยู่เป็นระนาบเดียวกันกับขาของคนละหมาดข้างหลังก็ไม่มีปัญหาข้างหน้ามันก็เป็นเขตอาณาเขตของเรารัศมีของเราไอ้การก้มก็ก้มในท่าที่อะไรถ้ารุกัวก็ระดับนี้ถ้าสุญูดก็ลึกลงไปหน่อยหนึ่งไม่ต้องเอาหมอนมาวางหรือมีโต๊ะอิบาดะห์ก็มีโต๊ะละหมาดอิบาดะห์นะก็ทำให้พร้อมเลยนั่งตรงนี้แล้วก็มีแท่นรองหน้าผากอันนั้นไม่ต้องนะไม่ต้องทำจะมีแบบนี้เยอะทั้งเหนือเนี่ยมีเยอะบางทีเป็นเก้าอี้เป็นตัวม้าอะไรเป็นม้านั่งค่อมเลยค่อมเสร็จแล้วก็เวลาก้มลงรุกัวก็ไม่ถึงแท่นม้าเวลาสุญูดถึงแท่นม้าเลยความจริงแล้วไม่ต้องได้แค่ไหนแค่นั้นนะได้แค่ไหนแค่นั้น เพราะนั้นตรงนี้เราก็เข้าใจนะฮะเวลาวางเก้าอี้ถ้าเกิดไม่วางอย่างเชคว่าในข้างหลังเนี่ยเสียที่ไปเลยคนมายืนซอบหลังละหมาดตรงนั้นไม่ได้ละเพราะเขาจะรุกัวก็ไม่ได้จะสุญูดก็ไม่ได้มันติดเก้าอี้ของเราอ่ะ